ช่วงวันที่ 13 กรกฎาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมฝนมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามทำให้ฝนบ้านเรายังมีต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณใกล้หย่อมความกดอากาศต่ำภาคเหนือภาคอีสานตอนบนและด้านรับมรสุมภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคตะวันออกส่วนภาคอื่นๆยังมีฝนกระจายปริมาณฝนยังเล็กน้อยถึงปานกลางระวังฝนตกหนักและฝนตกสะสม